นะครับตอนนี้สถานที่นี้เป็นอุทยานหลวงของม่านมนาลีแต่ทำไมยังไม่มีใครออกมาต้อนรับเราสักทีล่ะลูกข้าพเจ้าให้นามว่าอุบากงถ้าเดาไม่ผิดบุคคลทั้งสองที่อยู่ตรงหน้าเราใช่พ่อปู่มินทากับองค์หญิงที่ราวันใช่หรือไม่พระนงรูปงามใช่ท่านมองเราไม่ผิดหรอกข้าเองให้นามพระปู่มินทาพร้อมด้วยหลานสาวที่ราวันพะยะค่ะเจ้าสินะคงจะเป็นทหารขององค์มังสุมาไปลูกถ้าฉะนั้นรีบเดินทางขึ้นเฝ้าพระองค์ท่านจะได้กลับบ้านเมืองเราไปลูกนะช้าก่อนหาเป็นอย่างที่พระองค์ท่านคิดไหมที่เราอุบากองมาที่นี่เดี๋ยวรับคำสั่งจากองค์มังสุมาให้มันตัดหัวปู่มินทาพร้อมกับที่ราวันปู่ผิดสักหน่อยปู่จับไม่น้อยใจเลยโอ้ที่รักหลานเอ่ยปู่สุดใจปากเฮ้ยกูก็ชายชาติเสือที่นับวันเหนือมนุษย์ถึงหัวจะล่วงถึงดวงจะหลุดแม่ยมมาทูดกูฆ่าปู่ยอมเสียเลือดให้มามันเลียดีกว่ามาเสียน้ำตาอย่าตายได้ยินจะปากดีเหรอไม่ต้องกลัวลูกชีวิตสั่งไว้อุบากงก็ต้องให้ถึงอย่างไรต้องฆ่าเราควรยึดถือคำสั่งขององค์มังสุมาเสียงมังพ่อทำทวงแล้วถอยออกมาเดี๋ยวนี้ลงมาข้างล่างอย่าเนอะอีช่อถ้าปู่บุญท้าไปอะไรไปเราไม่ว่าชีวิตท่านแน่มันก็น่าจะรู้ดีว่านี่คือพระราชโองการของเหนือหัวมังสุมา
ไอ้อีตนใดก็แล้วแต่ที่ขัดพระราชโองการโทษฐานคือความตายแล้วมึงไม่กลัวตายได้ยังไงกันเป็นคำสั่งของพระองค์ท่านมังสุมาให้ข้าสุรมังช่อมาหยุดการประหารอยู่นี้ไม่จริงเป็นไปไม่ได้ในเมื่อพระองค์ท่านตัดใช้กูมาแล้วพระองค์ท่านจะมาเปลี่ยนแปลงคำสั่งได้ยังไงกันถ้าท่านไม่เชื่อในคำพูดเรามังช่อกลับไปถามพระองค์ท่านดูแต่ถ้าหากเป็นความจริงท่านกับเราได้เห็นดีกันได้เลยกูจะกลับไปถามมังสุมาดูแต่ถ้าเรื่องนี้มันเป็นความจริงอย่างที่มึงพูดกูจะย้อนกลับมาที่นี่อีกครั้งศพแรกที่กูจะฆ่านั่นคือไอ้เท่ามินทาเบอร์ตรงศพที่สองคือหญิงที่ลาวันส่วนศพที่สามมึงกับกูได้ปะดาบกันแน่ชอบขอเดชะกระหม่อมสมควรตายพระเจ้าค่ะที่ปล่อยให้อุบาทองมาหมิ่นเกียรติมีศักดิ์ศรีพ่อปู่แบบนี้ไม่เป็นไรสุรมังโชกระหม่อมขออภัยด้วยขอบใจเจ้ามากบุญคุณครั้งนี้ข้ามีทาจะไม่ขอลืมเลือนเจ้าเลยถ้ามีสิ่งอื่นสิ่งใดที่มีค่าข้าจะตอบแทนในเจ้าอย่างสาสมขอพระทัยมากพระเจ้าค่ะแต่ข้าขอถามอะไรอย่างหนึ่งเถิดคนแผ่นดินนี้เขาเป็นอะไรคนนึกรักก็ให้คนไปฉุดกระชากรากหนึ่งยังไรเกียรติใจศักดิ์ศรีแต่พอนึกเกลียดนึกโกรธก็ให้คนมาฆ่าเห็นชีวิตคนมันพลาดพลาดอะไรอย่างนั้นขอเดชะฟังกระหม่อมอธิบายก่อนอันนี้ใส่ใจคอพระองค์ท่านมังสุมาอันที่แท้จริงแล้วพระองค์ไม่ได้มีนิสัยแบบนี้เลยพระเจ้าค่ะแต่ที่เป็นแบบนี้เพราะสารฉบับที่สองที่พระปู่ตอบกลับมานั้นเหมือนหมิ่นเกียรติศักดิ์ศรีของพระองค์ท่านมังสุมาแต่กระหม่อมไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าสารฉบับนั้นจะเป็นสารจริงหรือสารปลอมกันแน่แต่ณตอนนี้เพื่อความปลอดภัยของพ่อปู่และฟ้าหญิงที่ลาวันองค์มังสุมาบอกเอาไว้ก่อนเสียเงินแสนทองจากขอบฟ้าในวันรุ่งข้ายังประหน้าทั้งสองพระองค์อยู่ในม่านมันเลพระองค์เจอที่ไหนจะทำการประหารที่นั่นกระหม่อมไม่ได้ขับไล่เล่นกับสารวินเถิดพระเจ้าค่ะที่ลาวันได้ยินแล้วใช่ไหมลูกในเมื่อเขาไม่ต้อนรับเราไม่หลอกจะทนอยู่ทั้งหมดไปกลับสารวินนครบ้านเรานะลูกนะไปลูกช้าก่อนด้วยค่ะพ่อปู่ตั้งแต่หม่อมฉันที่ราวันย่างก้าวเข้ามาในแผ่นดินม่านมานาเลหม่อมฉันที่ราวันยังไม่ได้ชมสิ่งสวยงามเลยเคยไหมคะพ่อปู่หม่อมฉันที่ราวันอยากจะขออนุญาตพ่อปู่อยู่ชมนกชมไม้ที่แผ่นดินนี้ก่อนนะเพคะมันอันตรายนะลูกนะกลับพ่อปู่นะลูกพ่อปู่เพคะพ่อปู่ไม่ต้องห่วงหม่อมฉันนะเพคะอย่างน้อยหม่อมฉันก็มีมังช่อที่คอยอยู่ดูแลหม่อมฉันพ่อปู่ไม่ต้องห่วงหรอกนะเพคะพ่อปู่เสด็จกลับไปก่อนแล้วหม่อมฉันที่ราวันจะตามไปเพคะดูแลผู้ร่างกายตัวเองให้ดีด้วยเพคะตัวห่วงนะลูกเชิญเสด็จเถิดพระเจ้าค่ะไม่นานข้าหลวงยินฝ่าพ่อปู่ด้วยนะจ๊ะขอเดชะองค์หญิงที่ลาวันเวลาเหลือน้อยก็ทุกทีแล้วเรียกกับสารวินเถิดพระเจ้าค่ะเรากับแน่มังชอบเชื่อกระหม่อมฉันเถิดแต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ไม่ใช่ตอนนี้เราอยากจะรู้นะว่าคนบ้านเมืองนี้เขาเป็นอะไรกันพอนึกรักก็สั่งให้คนมารับแต่พอนึกเกลียดนึกโกรธก็สั่งให้คนมาฆ่าเห็นเราที่เราวันเป็นผักเป็นปลาหรือยังไงไม่ใช่แบบนั้นนะพระเจ้าค่ะแต่เพื่อความปลอดภัยเล่นกับสารวินเถิดเชื่อกระหม่อมฉันเถิดพระเจ้าค่ะเรากลับแน่แต่ยังไม่ใช่ตอนนี้ถ้าเราจะกลับเราจะขออยู่ดูหน้ามังสุมาซะก่อนไม่ได้เลยพระเจ้าค่ะองค์มังสุมาจะเปรียบได้ตอนนี้ก็เปรียบเสมือนไฟบรรลัยกันไม่สมควรเข้าใกล้พระเจ้าค่ะเปรียบเหมือนไฟบรรลัยกันยิงก็เปรียบเหมือนไฟปรโลกองค์หญิงอยากจะรู้นะถ้าสอง
อย่างนี้มันมาเจอกัน แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้น แต่ว่ามันอันตรายมากองค์หญิงทรงได้โปรดฟังมันข้อก่อนโอ้โหไม่เคยฟังอะไรเลยองค์หญิงต้องก่อนพี่เจ้าค่ะ ผลจากมังค